สวัสดีค่ะมาทำข้าวเช้ากันจ้าวันนี้ทำเฉพาะให้พ่อลูกกินไปแล้วก็มีครัวซองมีไข่ดาวไข่ดาวน้ำนะไม่ใช้น้ำมันแล้วก็มีผักสลัดจ้ามาทำกันเลยอาหารเช้าง่ายๆค่ะลองทำดูถ้าชอบอะไรก็ใส่ไปเลยจ้าอาหารเช้าของพ่อบ้านเสร็จแล้วนะคะ